ปลาคนเขียดขึ้นก็สั่นไปถึงสั่นครับ แต่ว่า ข้าวบ้านมือนี้อ้อมโคมกันไม่นอนแค่นั้นเข้าไปปลาก็ต้อง อุ้ยได้กี่มีเบาผื่นก้นผอมเด้กินอีกจะคำกันนะสดไหมสด ซุปป้อง กินจังดังๆจ้ะ ลูกแม่เข้าบ้าน เมื่อก่อน ลูกแม่กินข้าวผัดลูกแม่เข้าบ้าน นี่แม่เจ้ากับบีบใส่เอาจุงเอาบีบใส่ คนไหนวะ มาบันไดมันบ่คัดได้รู้เรื่องกันบ่บางหัน วาซาบิเยอะๆเลยนี่คักบากกินดันเลยแบบเราการยิ่งใกล้วัด แซ่บบ่ ออกตาพร้อม แซ่บบ่ตา จับลูก แซ่บอยู่บ่ จับมันนี่จับปั๊บซาบิ คำบ่ใส่วาซาบิบ่แซ่บบ่ มาโลก เอาบ่ยาย เอาไปเลยคำโล่งดีนะแม่แซ่บเกือบๆนะแค่อายุกันได้แล้วต่อมาแม่ต่อคือบ่เสียไปสิ อย่างเขาได้กินดีหัวจักเม็ด เอาก็ได้มันกินไล่วัดไล่ไอขึ้นว่าฮอดคุ้มตาเรื่องขปลาเจ้ามันกินไม้สากเลยด้วย ำผมมีหอมเมียงไข่มดแดงผมเด้เมียงมดแดงก็มีได้อีก กับข้าวบ้านๆมันบ่ลงเหนียวจังนะ ป๊าป๊าครับป๊าป๊า ครับผมครับผม ป๊าป๊าครับป๊าป๊าอันนี้เผ็ด อันนี้เผ็ดเหรอครับในของพี่แซมอยู่ไหน ลงกัน บอได้ แม่ข่อยกินข้าวกับจำเจียวพ่อข่อยกินข้าวกับปลาแซลมอน น่ากินจังเลย วันนี้กินเจ้ามัน ไม่อยากคักแบบนี้ ปิดกัน จะกระบีบใส่จนขีบเอาว่าเป็นจะไอ้นั่นจะเป็นคนญี่ปุ่น คนแก่ เฮ็ด วัด กินก็บ่เป็น ต้นอันนี้มันเป็นหัวนี่ต้นวาซาบิเป็นหัวคือจังอันนี้เขาว่าฝนก็อันมา เอามือจับอ้าปากถึงกว้างแล้วมัน ดูมา ข่อยกำลังเบิ่งพ่อข่อยกินมีความสุขดี ตาไหลเลยว่ะข้ามกัน เอามัน ไม่ เบิด อยู่ เอาละ ตัวเกมข้างใน อืม